สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้องมีนาฟ้าร่วงพะบางเด้อทุกคนมื้อนี้เราอยู่กับคนน้อยทุกคนเนื่องจากว่าแม่เพิ่นก็ซอกเมาอยู่ทุกคนเนาะส่วนน้ำตาลกับตาเฟยก็สิพากันเอาโต๊ะเอาตังขึ้นก็คือโอ้คันสิได้ไปส่งโต๊ะอยู่ห้องไส้ทุกคนเนื่องจากว่ามีลูกค้าสั่งมาประมาณ5ชุดนะคนเนาะ5-6ชุดเพราะว่ารถนี้ก็เอาไปได้ล่าสุดก็ประมาณ5ชุด ครบอีกก็ทำอีกก็สิเอาไปส่งมื้อนี้ล่ะทุกคนแต่ว่าบ่ว่างเนาะเนื่องจากว่าพวกเนื่องจากว่านาเพิ่นขาไปส่งเครื่องอยู่แถวอุดมไสหยังเนาะก็เลยว่าบ่ว่างเอาโต๊ะไปส่งก็เลยว่าสิเอาโต๊ะขึ้นไว้ตั้งแต่มื้อนี้ตอนแลงแล้วก็มื้ออื่นก็สิเอาไปแต่เช้าเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือมาเบิ่งแก้หาวมันเอาเนาะเนื่องจากว่านาค่อยเพิ่นมักต่างเครื่องต่างหยังก็เลยว่าใส่หาวมันยังเป็นอันนี้น่ะ คนนี่ทุกคนจะมาเบิ่งกันอู้ทุกคนเบิ่งส่วนผักนะคะเอางามย้อนหดไปสมือเบิ่งคมแดดทุกคนบ้างไหมจะผักขึ้นมาเหี่ยวเลยนี่อันต้นมะเผ็ดรับเลยเหี่ยวบรรยากาศยามหน้าเลี้ยงทุกคนช่วยแห่ตอนนี้ตะเวนก็หน้าตกดินขนาดเลยทุกคนเดี๋ยวมาเอาอันนี้ออกกันช่วงแรกคือรถสีเที่ยวไล่เนี่ยบุ่นไปบุ่นมาไกลที่เส้งทุกคนเนาะเอาหาวตัวนี้ออกปึ๊บกระซีทอดลงไปแล้วกระซีเอาคืนพูดฝนโต๊ะนี่จะไปเบิ่งโต๊ะอ่ะทุกคนเนื่องจากว่าวินตัวนี้นี่จะเป็นสีแดงแต่ว่าเอาไปส่งลูกค้านะคนเนาะไม่น่าก็เลยเดี๋ยวเอาสีฟ้ามาทับสี5 ชุดประมาณ5 ชุดเมื่อนี้ก็เอาไปส่งชุดหนึ่งมื้อวานมื้อซื่นก็เอาไปส่ง3-4 ชุดทุกคนนี่เอาง่ายๆก็คือแบบตัวหินเนี่ยคือแบบว่าได้ค่ายตลอดเลยนะทุกคนได้ค่ายตลอดเลยเตาก็แบบได้ค่ายน้อยหรือว่าค่ายไล่แต่ว่าช่วงที่แบบสิบได้ค่ายลีกกระมองก็ได้ค่ายอยู่แบบมือละ2-3 ชุดสิเนาะแต่ว่ามันบ่ทอเทศกาลแต่ว่าคันถ้าว่าแบบมีเทศกาลแบบยามบุญยามเนี่ยสิก็สิได้ค่ายไล่กว่าปกติเลยนี่คือราจะมีแต่สีฟ้าเลยทุกคนสีฟ้าสีดำสีแดงเอาไปส่งลูกค้ากันมีแต่สีฟ้าเลย2-3 ชุดทุกคนเดี๋ยวมาทาเบิ่งต่างๆกันแล้วเคยเอาหาอลกามายกโต๊ะนะทุกคนมาทุกคนก็ไปตัวนี้ก็คือตัวมี5 กระถาซี่แล้วก็เต็มดอกแล้วบางกี้มาประมาณตอนสวยทุกคนแล้วก็สิมาซีสเปรย์สีเหลืองสีแดงใส่จำปาเมืองลาวที่ดูแปลกๆนิดนึงอันเบื้องไกลๆก็สีงามๆก็คือถ้าเบื้องไกลๆก็คือว่าทำไมเป็นแปลกจังเลยคิวมากนี่ทุกคนตัวนี้จะเป็นโต๊ะสินดาสามารถเอามอสลุกลงไปนี่เลยแปลว่าเอาเต่าแล้วคนนอนเป็นเต่าท่าสลุกตรงนี้เลยโต๊ะสินดาตัวนี้ก็โต๊ะสินดาตรงแป้งจะได้ที่บ้านกระโลมันคือกันมันเป็นโต๊ะสินดาเหมือนแต่ว่าเอานั้นปกไว้ซื้อเนาะน้อยมีคนน้อยอีกนี่ปะเดี๋ยวให้น้ำตาลสีนั่นแล้วก็สิพากันยกขึ้นเลยนี่ทอดรถมาแล้วทุกคนเดี๋ยวมาทับกันนี่ก็คือเอาตัวซินดาดขึ้นก่อนนะคนเนื่องจากว่าเขาต้องได้เอาลงสุดท้ายเนาะก็คือปานนาคำหอมซองกับตัวได้ทีที่เอาลงสุดท้ายก็คือเอาขึ้นก่อนทุกคนก็เอาตัวที่เขาจะได้ลงก่อนเอาไว้ทางหน้านำจังสะดวกสบายเจ๊ปตองแกปุ๊บพับยกเข้าได้ทีทุกคนเนื่องจากว่ามันลำบากเพราะว่ามันนักแหงนะนี่ก็สิเอากระดาษเอาอย่างห่อเนาะเนื้อจากว่าเดี๋ยวมันสิแบบว่ามันสิไปคูดไปต่ำใส่ใส่รถเนาะมันจะให้แบบมันโขมันวายซี่วายหรือว่าปูนมันทะลอกกันนะทุกคนมื้อนี้อากาศเย็นทุกคนเลยนะต่างแต่สวยคืออากาศเย็นคือแบบอยู่เขตอื่นก็คือแบบฝนตกอยู่ร่องพะบางอยู่แค่อุดมไซก็คือฝนตกแห้งแต่ว่ามานี่ก็คือฝนบ่ตกแต่ว่าฟ้าแดดฟ้าลมแห้งกันนะทุกคนคือเย็นว่ะ
มันทุกคนตัวบรรยากาศตอนแรงนะงามงามซุ่มไอจัวหรือว่าสามเณรพากันออกให้งาน ขุดดินไปใส่บุรุษคนท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเนาะสบายหัวสบายตานะนี่เอาขึ้นแล้ว5 สุดแล้วเนาะส่วนสีแดงก็คือจะไปแล้วไปแต่สีฟ้าไปเบิดเลยแล้วก็สีดำนี่สุดหนึ่งไปสีดำหรือว่าสีน้ำตาลซะ สีท่านนี่คนตัวนึงญี่ปุ่นมีนาบงว่าสิได้เฮ็ดตัวที่นี้หรือบ่เนาะเนื่องจากว่าต้นตาลกับนาเคยตอนได้ไปทรงโตะสินะทรงโตะญี่ปุ่นบ่ว่ามีนาสิไปนำหรือบ่ทุกคนเดี๋ยวมาท่าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงไปเดี๋ยวมาท่าต้นตาลกับนาเคยยกตัวหนักๆนี่ทุกคนส่วนนี้จะเป็นตัวที่ยังบ่ทันได้ทาสีเนาะนี่เจ้าว่าโบหัวอีหยังกันแล้วบ่ล่ะอย่างอยู่นี่ประมาณ3 สุดนี่ล่ะแม่นตัวนี้ก็คือเป็นหน้าโต๊ะที่ยังบ่ทันได้ปีนแล้วก็ยังบ่ทันได้โบกนี่ตัวนี้นะเคยมันสิเฮ็ดเป็นแบบตัวห้องหน้าโต๊ะหรือว่าอีหยังนี่ล่ะทุกคนนี่ตัวนี้มันมีอย่างกับต้นตาลโบกมือสื่อเนาะแม่นมือที่นาเพิ่นไปส่งเครื่องมีอย่างกับต้นตาลโบกป้าทุกคนเราเบิ่งนี่นะยังกันเนาะวันนี้อยู่หากันหน้าข้ามมาแถวว่าทำวันที่สงกรานต์ก็คือวันผ่านมาแล้วเนาะก็น่าไม่ได้ไปเลยหาสิบบาทมาเราตอนนี้ยกขึ้น3 สุดละ3อันละอันตะหน้าโต๊ะเนาะเอาขึ้นอีก2 อันชิบไอพี่ก็ยกช่วยชื่อเด้อนี่คือว่าเบิ่งเป็นหอยอย่างรถเลยโอ้โหเดี๋ยวนะข้าวทุกคนเพราะว่ากันหัวคนกันแล้วแถวว่าไปนี่ตัดยกขึ้นเอากระดาษห่อไปใส่ใบหญ้านักเลงเถอะคุบไปเลยนี่กระดาษห่อนะกะเสียบมัดใส่ทุกคนป้องกันไม่ให้มันลมเนาะมันแน่นๆเลยเจ็กซี่ฟ้าไปเลยมีทุกคนโต๊ะตัวนี้ก็เห็นเลยทุกคนนี้โต๊ะมีสตรอเบอรี่แล้วก็แตงโมแล้วก็นี่ก็เห็ดทุกคนนี่ท่านพระภูมิเลยก็เห็ดเอาเด้อโทษดอกไม้เลยก็เห็ดเอาเพื่อนี่เดี๋ยวน้อยนะเอาอย่างนี้จะคมฟอนนี่ทุกคนตอนนี้เอาตังขึ้นแล้วเอาเรียงยองกันไปแล้วก็แล้วก็จังเอาเสือกมัดเนาะเพื่อบ่ให้มันเพราะว่ามันมีโค้งขึ้นสั่นขึ้นดอยไล่เพื่อป้องกันบ่ให้มันตกแล้วก็เอากระดาษเอาย่างห่องดูเหมือนง่ายนะคะทุกคนแต่ว่ามันกระหนักเติบเด้นี่ยกขึ้นไปซอกสุดละอันบอกสุด1สุดที่2กำลังยกขึ้นไปอีกนะคะตอนแบบกระดานห้องค่าห้องหน้าเบิดตัวทุกคนตู้มันเหมือนเฮ็ดมันอยู่ใกล้วัดเพราะว่าก็ให้มันกระทบกันมันงามเห็นมีน้ำมากแห้งต้องฟางจะเป็นสิตุจะนั่งดูเข็มน้ำไหมใบยังเดปะนี่นะคนเก็บน่ะเอานมให้คนกินก่อนคนซ้อมเอาผู้น้อยซ้อมมาคนน้อยแล้วมาถึงฮอตคิวเขามาก็คือสิบง่ายดอกคิวเฮานี่เนาะคืออีกได้ปีอยู่ทุกคนเลยตอนแรงๆก็คือแบบอากาศเย็นคนเย็นกว่าปกติเลยแต่ว่ามือช่วยนี่ก็คือแบบ
มีนานอนคือแบบอาการหัวนี่หัวบ่ล่ะเปิดพัดลมใส่คือแต่เปิดไอหัวใจทุกคนร้อนแห้งเลยไม่มีกินจ้ะนานนี้เป็นคนที่ว่าก็อาบน้ำดึกเลยทุกคนอยากจะว่าไปว่ามันน้าว่าอาบไปสิเนาะอาบไปแล้วก็ที่เข้านอนก็ต้องได้อาบอีกอยากเลยแบบว่าแฟดเกาหมูคือจะอาบน้ำไปกันนอนแต่ก็ยังร้อนแต่ว่ามันสิมันเย็นๆมองประมาณแบบ4-5 โมงสิเนาะก็คือเปิดพัดลมคือสิได้ห่มผ้าเปิดพัดลมแล้วก็ห่มผ้าทุกคนเลยปกติเลยถ้าเกียมเอาขึ้นกันเพิ่ทุกคนเลยเราจะโทรห้าน้องเราจะโทรเล่นนำน้องปุ๊บน้องปุ๊บทุกคนเลยโทรเลยมีเบียกคนเลยเวลาเสียดคลิปก็ยังบ่มีอะเนาะเดี๋ยวเราส่งโต๊ะเขาเจ้าอยู่ห้องซ่านี่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดอันนี้อยู่บ่ทุกคนเนาะเนื่องจากว่ากะโลก็คือเปิดหลักนี่เนาะแม่นกะโลก็เปิดหลักยังมองประมาณกับหนึ่งเฮ็ดกับบ่พอเนาะถ้ามาเฮ็ดใดเฮ็ดใดติดตั้งแล้วว่าเฮ็ดใดติดโต๊ะมันต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะจะว่าสิซื้อมาลงใหม่อีกทุกคนกะโลนี่ก็แก๊สนึงก็แสนปลายแม่นบ่เนี่ยบ่ฮู้ว่าแสนเท่าใดเนาะคือแบบมันขึ้นเรื่อยๆเนาะคุณได้อัน4บุกน้อยอยู่ทางล่างนี่ก็ปุกมีนาไปซื้อปุกซ่องแสนปลายก็คือแบบเครื่องตัวอย่างคือแบบแพงค่ะทุกคนเลยแบบมันแพงมากค่ะคนพวกนี้ยิ่งซื้อขนาดเลยไปอย่างมาเบิ่งกันว่าคนใดเท่าใดละทุกคนได้ชุดที่3แล้วทุกคนโอ้คนนี้เสียงฟ้าห้องบ่ทุกคนคือถือได้ที่เอาโต๊ะไปส่งมื้อนี้ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้บ่ได้เอามื้อนี้บ่ได้เอาโต๊ะขึ้นรถเนาะถ้าสมมุติว่ามื้ออื่นบ่ได้ไปส่งนี่ก็คือถ้าว่ามื้อแลงฝนตกมานี่นะบอกเลยว่าพวกโต๊ะพวกตังนี่คือเปื้อนหมดทุกคนเลยแบบโต๊ะตังเป็นอันขั้นนี่นะเปื้อนหมดเนี่ยจะว่าแบบเวลาฝนตกมาแล้วแบบว่ามันสิฟิตเอาขี้ดินนี้นะขี้ดินอย่างนี้ไงทุกคนฟิตใส่ก็คือเปื้อนเบิดแล้วก็ได้ทาสีใหม่อย่างเดียวมีระบบกันได้มางมล้างงมถ้วยทุกคนเลยว่าเอาทางว่าเอาขึ้นตรงนี้แล้วก็เขาเปล่าไปโหลดท่านก็บ่เป็นหยังเนาะฝนตกมามันก็สิเปียกไม่นึงซื่อๆบ่เป็นหยังแต่มันก็บ่เปื้อนมีน่ะเบิ่งท่าทางนี่สิตกอยู่บ่แหละนี่เพราะว่าฝนมันฮ้องฟ้าฮ้องแต่สวยๆเลยทุกคนฟ้าฮ้องแต่สวยๆพุ่นแต่ยังบ่เห็นคือพุ่นเนาะแต่ว่าอยู่เขตอื่นนี่ก็คือตกหลายล่ะคันตกมานี่ก็คือสิเย็นเลยแต่ว่าตอนนี้นี่ก็เริ่มเย็นๆแล้วเริ่มแบบเย็นๆแบบลมพัดบ่อยๆเลยบุดสิน้องเฮ็ดเบียร์ค่ะขนาดอะไรทุกคนเลยแล้วก็สุดที่3ครบเป๊ะต้องมีผู้นึงอยู่ทางถึงแล้วก็มาคอยหับแล้วก็นึงก็อยู่ทางลุ่มยกโต๊ะยังขึ้นเบิดแล้วก็สิเอาขั้นนี้ขึ้นนี่5สุดแล้วก็คือเกียงตาบทุกคนกระจายอย่างแต่สีแดงนะคะมีหน้าโต๊ะอันนึงแต่ว่ามันขั้นบ่มีเนาะคือขั้นเบิดขั้นบ่พอกันทุกคนจะกินมั้งไม่กินอันนี้เฮ้ยไม่ได้เนาะตกบ้าคนทำตกเนี่ยตกเนี่ยตกอะไรตกนี่ไปตกที่ไหนเปิดเลยอันนี้ใช่ไหมอันนี้มาตอนนี้มีนาเอาคนน้อยไปเรียบร้อยละทุกคนกระซิมันนั่งเบิงยกโต๊ะขึ้นนอนแล้วกันก็มันจะไปเฮ็ดกินเนื่องจากว่าบ่ได้นึ่งข้าวทุกคนแต่ว่ามันข้าวมันเหนียวแห้งนะก็เลยแบบคนนึงก็สิไปอีหัวยังกินนะพาทุกคนไม่คูณมาโทรมามันก็คือแบบราคาอย่างอยู่อันนั้นนะทุกคนก็คือแพงแหงเนาะแบบราคาอย่างอยู่รองศาลนะป้า
ไม่ควรบรรทุกมาประมาณสิบโลนึง19,500นี่นะบางงวดหน้านี่น่าจะประมาณ3หรือ20ปลายพันป้ารู้สึกว่าอย่างแพงทุกคนเลยแพงที่แบบได้อย่างไล่อย่างออกไล่นี่คือแบบแบบนี้เลยแมนเพราะว่าช่วงมีนาไปอยู่ฮั่นบ่เคยแบบมีอย่างขึ้นเฮงไปเลยสูงสุดประมาณจัก1,000ว่าจะมีนาไปอยู่ฮั่นบ่ฮอด16-17,000บอกแต่ว่านี้คือแบบ19-20,000น่ะขาดแบบมีเนี่ยมันน่าจะแพงแต่ว่าช่วงแบบว่าหน้าร้อนอย่างเงี้ยทุกคนเนาะช่วงหน้าร้อนอย่างร้อนเพราะว่าอย่างมันแบบว่ามันบ่ค่อยอ้อมมันอึดอย่างอย่างที่บอกว่ามีนาเบิ่งอย่างแพงอยู่ไทยทุกคนเนาะป้าโลแพงยังแพงเนาะอย่างแพงแล้วก็อย่างสดทุกคนเนาะแพงแต่แพงว่ะเนาะแบบเห็นแล้วแบบว่าขันใจเลยเนี่ยทุกคนก็แบบแพงแบบสะอ่อนขนาดแบบไผที่มีอย่างหลายนะแบบตัวแหงกรีดทุกคนเนาะตัวแหงกรีดแล้วก็แบบตัวแหงค่ายองุ่นนั่นน่ะไม่น่ายังคิดอยู่เลยว่าคิดว่าสิแบบซื้ออย่างมาปลูกอยู่พี่ทุกคนเนาะซื้ออย่างมาปลูกอยู่อยู่ร่วงพระบางสินะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังแบบกะเกียมดินก่อนเบิ่งอีกจะประมาณจักปีเนาะเดี๋ยวถ้าแบบว่าเฮาแบบว่ากาอย่างกาเบียอย่างยังไม่สิเนาะไม่น่าก็สิบางทีไม่น่าก็สิซื้อมาลงแต่ว่าทุกคนนักเคยเพิ่นก็ยักอันนั้นคือกันเนาะนักเคยเพิ่นก็ยักปลูกอย่างคือกันแต่ว่าเพิ่นเบิ่งก็ประมาณปีหน้าเพราะว่าอยู่แถวเมืองแถวบ้านแล้วคือนี่มันจะเอาเข้าง่ายทุกคนเนื่องจากว่าแบบว่ามันไกลๆไทยเนาะแม่นเนื่องจากว่าแบบว่ามันไกลไทยก็เลยว่าจะเอาเข้าง่ายได้นิดนึงแต่ว่าสำหรับมีนานี่มันแบบอยู่เขตนะทุกคนอยู่เขตแบบอยู่ร่วมพระบางหรือว่าอีหยังสิมันจะบ่ค่อยแบบว่ามีอย่างไทยนะเพราะว่าร่วมพระบางแบบว่าเขาเจ้าจะบ่ค่อยฮู้เนาะว่าโตได้อย่างไทยหรือว่าอย่างจีนจังซี่เนาะก็คือแบบฮู้แต่ว่าเป็นอย่างก็คือซื้อมาปลูกแต่ว่ามันพอแบบพอยามคิดมันก็จะบ่ค่อยอ้อแบบมันจะเป็นอย่างจีนที่แบบว่าต้นแบบว่ายาวๆลงหั่นน่ะยาวๆแล้วก็มีไร่กิ่งไร่กลางแต่ว่าพอคิดมามันก็จะบ่มีน้ำยางไร่สิเนาะแม่ก็เลยว่าแบบถ้าแบบว่าสิอันนั้นหมายถึงถ้าว่าสิเอาอยู่รองศาสตร์มามันก็แบบว่ายุ่งยากการฟากทุกคนแล้วมันก็สิแพงอีกจังซี่นะเลยว่าเดี๋ยวถ้ามึงตัวจริงเนาะถ้าสมมุติว่าเฮาอยู่ฝั่งไทยแถวนี้ไปเลยเฮาก็สิแบบว่าต่างรถไปเลยจังซี่นะแม่นก็คือแบบกาสิสบายกว่าการฟากเนาะคุณเนาะว่าการฟากมันก็สิยุ่งยากเพื่อก็แบบอย่างโตอย่างตายแบบว่าแต่ว่าแบบว่าเฮาสิซื้อแบบว่าคันถ้าว่าฟากอยู่มาก็น่าจะแบบว่าเป็นกาเป็นตุนมันมาพอเนาะแล้วแบบเฮาก็แบบมาปักมากาอย่างเองค่ะนะแต่ว่ามีหนังรู้สึกว่ามันจะยุ่งยากเนื่องจากว่าเฮาบ่มีอันแบบอยู่ทางบ้านคือแบบบ่มีประสบการณ์การเฮ็ดอย่างจักคนเลย ก็คือแบบบ่มีประสบการณ์แบบการปลูกยางกันอะไรอย่างสินะเพราะว่าอยู่เขตบ้านมีหนาก็คือแบบจะบ่มีคนปลูกยางเลยทุกคนก็คือแบบจะเฮ็ดแบบมันตัวนี้ยังไปจังซี่นะแต่ว่าถ้าสมมุติแบบว่าแบบมีคนนึงเอาไปปลูกแล้วสมมุติแบบว่าค่ายแบบว่าค่ายละใดดีสิก็สิเริ่มเฮ้อกันปลูกเลยทุกคนแบบว่าแบบอยู่เขตนอกเขตชนบททุกคนเนาะถ้าว่าแบบผู้นึงเฮ็ดจังไดมันก็สิเฮ้อกันไปเลยจังซี่นะถ้าว่าแบบตอนที่แบบว่ายังบ่ทันเห็นพ้นจังซี่ก็สิว่าเอามาปลูกสิแบบถ้าดนหลายปีซั่วสิได้กรีดจังซั่นจังซี่ทีน่ะแต่แบบพอแบบว่าได้กรีดมาแล้วก็แบบว่าได้เงินดีอย่างแพงสิก็สิมีกันคนเริ่มเฮ้อกันปลูกเลยคนจังนั้นมาแต่ว่าอยู่บ้านมีหน้าก็คือแบบดินเป็นตะปลูกอย่างหลายทุกคนเพราะว่าดินแบบอยู่เขตนั้นดินเขาเจ้าหลายนะแบบอยู่ตามภูตามป่าแต่ว่ามันก็สิเป็นสูงๆสันๆได้หน่อยนึงสินะแบบเหมาะกับการปลูกมันต้นหั่นล่ะ ปลูกมันต้นแบบปลูกมันต้นเฮ็ดให้ซะลอกซะหลี่ยังไปทุกคนเนาะตีแปลงล่ะก็คือแบบบินาก็เลยว่าลมกับแม่กับหยังซี่เนาะว่าแบบถ้าสมมุติว่าแบบปีที่แบบว่าบ่ได้ปลูกมันต้นมาสิก็แบบให้เพิ่นปั่นดินให้สินะเพิ่นปั่นดินให้มีนาแล้วก็แบบมีนาก็สิปลูกเนาะเพิ่นปั่นดินให้แล้วก็สิแบบสิซื้อยางมาปลูกไว้ก็ซื้อมาปลูกเทื่อละน้อยทุกคนแบบว่าเท่าที่เฮามีแบบว่าเฮาบ่อันนั้นจังซั่นเนาะบ่ยังว่าเขาจะเอิ้นว่าบ่ยังแม่บ่อันนั้นหลายหันนะแม่นก็สิมาปลูกแบบซื้อมาปลูกเทื่อละน้อยเท่าที่แบบเงินมีหันนะบ่หักโฮม แบบซื้อมาเทื่อละแบบ200-300บ่400-500บ่จังซี่ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แพงได้คันว่าสิซื้ออยู่แถวบ้านมีหน้ามันก็แพงคือกันทุกคนแบบว่าอยู่แบบว่าอยู่เขตมันทางมาเวียงพี่ทุกคนทางมาเวียงพี่ทุกคนเนาะมันจะสิมีหันนะแต่ว่าเขตทางลงไปเวียงทางนั้นพุ่นก็คือทางเบิ่งตาพุ่นก็คือเขาจะปลูกอย่างหลายได้ทุกคนเขาจะเฮ็ดอย่างหลายแต่ว่ามันจะมาติเขตทางบ้านมีหน้าลงมาไปพูดมันจะบ่ปลูกอย่างแล้วว่าอยู่เขตตาพุ่นก็ปลูกคือกันถ้าแบบว่าเฮาบ่ค่อยรู้เรื่องอย่างทุกคนเพิ่นก็เลยแบบ
บ่กล้าซื้อเนาะเอาเรือแบบซื้อไปแบบว่าอ่านเฮาบ่ฮู้เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าตัวนี้เป็นยางจีนเขาเจ้าก็สิตัวเป็นยางไทยจังซี่นะแล้วอีกอย่างก็เบียร์มันก็แพงเลยทุกคนเบียร์นึงก็ประมาณ30ปลายพันบ่แม่ว่านะ30ปลายพันหรือว่า40,000แม่ว่านะเพิ่นก็เลยว่าบ่กล้าซื้อเนาะบ่กล้าซื้อเดี๋ยวเรื่องจะว่ามันแพงแล้วก็ย้านเพราะว่ามันเข้าไปคือของจีนเนี่ยจังซี่นะถ้ามีการเพิ่นก็บ่สิกล้าแหละทุกคนแบบว่าเพิ่นไปเพิ่นไปเอาเนี่ยก็ไปเอาแกนยางเนาะเพิ่นไปเอาแกนยางอยู่กับเป็นเสียของพ่อมีนาหั่นน่ะแล้วเพิ่นมาเอาไว้หั่นแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได๋แบบว่ายานแบบว่าถ้าสมมุติว่าเฮาปลูกเฮากาขึ้นมาแล้วเพิ่นบ่ฮู้แบบว่าสินะทุกคนสิปลูกสิอิหยังมาหั่นน่ะแบบว่าสิเอาเข้าเบาเขาอิหยังมาหั่นน่ะเพิ่นบ่ฮู้เฮ็ดเนาะก็เลยว่าเพิ่นก็บ่ได้ปลูกก็คือแบบปล่อยแกนยางบางอย่างก็คือขึ้นนอเต็มเลย แต่แบบมีนามาบานแล้วมีนาก็ท่าว่าคือโบกายยังไว้เนาะถ้าสมมุติว่าเฮากาไว้แล้วเฮาก็แบบบางเทื่อแบบว่าเฮาแบบเฮาอยากปลูกมันเฮาก็จางให้เขาจะเอามาเอาเข้าเบาเขายังให้จังซี่นะแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้ยเดี๋ยวถามก่อนว่าซั่นเบิ่งปีหน้าปีหยังค่ะเพราะว่าปีนี้ได้เฮ็ดมันตุนละสินะดินก็บ่ค่อยว่างล่ะเนาะเพราะว่าแม่ก็ปลูกมันตุนก็เฮ็ดส่วนมันส่วนสลีมันยังใส่นี่นะมีนากาท่าเนาะท่าพร้อมแม่อะเพราะว่าท่านั้นมันก็เอาง่ายๆคือแบบซื้อมาปลูกปะไว้นะทุกคนแล้วก็แบบให้แม่อยู่บ้านเบิ่งส่วนมีนาคือเลาะหาเงินจังซี่นะแม่เพิ่นก็บ่ให้ปลูกมันอยู่บ้านแล้วว่าเพิ่นสิเบิ่งให้แต่ว่ามีนาแบบมันจังได๋ทุกคนแบบว่าเฮาบ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะก็แบบบ่อยากยุ่งยากแม่เนี่ยจังซี่นะก็เลยว่าให้แม่เฮ็ดใส่มีแต่ยามไม่ให้เฮ็ดนาเฮาก็ลงไปเนาะมีแต่ยามไม่ให้เฮ็ดนาแล้วมีนาก็สิลงไปเฮ็ดซอยเพิ่นแล้วก็สิขึ้นมาหาเงินอีกจังซี่นะผัดคนตัวนี้ยกโต๊ะขึ้นแล้วปึ๊ดละทุกคน แต่ว่ายังยกโต๊ะตั้งขึ้นแล้วยังแต่ข้านปานเนี่ยค่ะไปเบิ่งกันนี่เดี๋ยวผมขึ้นเรียบร้อยบนแอวแล้วก็สิมาแต่ละอันแบบนี้1 2 3 4 5ข้อที่6ตัวหนึงหั่นบ่มีหน้าโต๊ะเลยเนาะ10หน่วยเนาะลืมบางวงอยู่ว่าตั้งไป6ชุดแต่ว่าอันนี้มี5ชุดเลือดไปขั้นก็ยังตั้งมีซ่องหน่วยมันบอกกำตั้งซ่องหน่วยเราจะเอาขั้นเอายังขึ้นบดก่อนเนาะแล้วก็จะเอาตั้งขึ้นมีหนาแบบมีหนานั่งอยู่นะมันคือแบบได้ยินเสียงรถใหญ่แล้วคนก็คือแบบแซ่บแฮงได้ยินตลอดไข่เจ๊บ้านเข้าไปในห้องแล้วแบบว่ามันอัดเปิดขนาดน้องก็เลยแบบค่อยได้ยินเสียงรถรบกวนเวลานอนนี่ทุกคนเอาขั้นไปแล้วจะเอายังไปห่อเนาะเอาพาราไปห่อไว้บ่ให้มันกระทบกัน2 4 5 อันนี้6ชุดโต๊ะก็คือเนื้อเพราะว่าเขาจะเอาตั้งเขาจะสร้างไปตั้งเนาะเขาจะตั้งไป10 หน่วยตั้งหน่วยนึงประมาณ60,000นั่นแหละทุกคนหน่วยนึงละหน่วย60,000โอ้ไม่ได้คนไว้งามปะสวยมากๆเลยหน่วยที่3เต็มปิ๊บเลยทุกคนเสียวใส่อีกเนาะเสียวใส่อีกเนาะยังซ่องหน่วยคนละกันยังตั้งซ่องหน่วยก็ไม่มีงานเขาจะได้ไปเพื่อเฮ็ดกินละอีม่วงทุกคนมีแพ่มากินอีหัวเลยเนาะไม่มีงานก็คือโบฮูกินแบบไม่ค่อยมักกินทุกคนไปอยู่ลองสั่งจะได้เป็นโรคไปซ้อนตลอดแต่ว่าบ่กินคนนี้ไปเอาม่วนเฮฮาแล้วอันนี้หอมปึ๊บมาทุกคนจะยกตัวนี้ขึ้นมัดแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นซ่องอันต่างซ่องนวดแล้วก็แล้วทุกคนไปติมนะจะไปหิดผิดละ
เบิ่งคือว่าตัวข้ามเป็นจริงๆให้ทุกคนแต่ว่าของจริงมันก็เริ่มมือมาแล้วนี่นะแห่งอ่าวแต่ทุกคนจะมีนะโคตรตัวไปเห็นแห่งขันกันเลยทุกคนเลยมาทุกคนในคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้ามืออื่นว่ามีนัดจะไปส่งโต๊ะนำอยู่บ่เพราะว่าถ้าบ่มีเบียร์ครั้งนี้ไม่นานก็สิไปส่งโต๊ะสุกตังนำเนาะต่างไปเลาะดินเนี่ย ต่างไปขี่รถเอาคมฮอนเลยทุกคนมาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาเห็นคลิปต่อไปในเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้จะได้ข้อตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสบายดีและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย